สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนแห่งความไม่รู้ Smart Dopamine วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง Invisible Wall That Animals Don't Cross บทบรรยายพอดแคสต์ Invisible Wall That Animals Don't Cross สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนแห่งความไม่รู้ Smart Dopamine วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง Invisible Wall That Animals Don't Crossลองจินตนาการดูนะครับว่าคุณกำลังยืนอยู่บนชายหาดที่สวยงามของเกาะบาหลีสูดกลิ่นไอทะเลที่สดชื่นแล้วมองออกไปที่ขอบฟ้าทางตะวันออกคุณจะเห็นเงาลางๆของเกาะลอมบอกที่อยู่ห่างออกไปเพียง32กิโลเมตรเท่านั้นระยะทางแค่นี้ถ้าเป็นกรุงเทพก็แค่จากสยามไปแถวรังสิตเองนะครับมันดูใกล้มากจนดูเหมือนไม่มีอะไรจะมากั้นขวางเราได้แต่เชื่อไหมครับว่าในทางชีววิทยาและประวัติศาสตร์ของโลกระยะทางสั้นๆเพียง32กิโลเมตรนี้กลับเป็นกำแพงที่ยิ่งใหญ่และทรงพลังที่สุดแห่งหนึ่งของธรรมชาติมันคือกำแพงที่ไม่มีใครมองเห็นไม่มีรั้วลวดหนามไม่มีสิ่งก่อสร้างใดๆแต่มันกลับกักขังและแยกโลกของสิ่งมีชีวิตออกเป็น2ใบที่ต่างกันอย่างสุดขั้วมานานหลายล้านปีวันนี้เราจะมาเจาะลึกความลับของเส้นวอลเลซหรือ The Wallace Line กันครับความมหัศจรรย์ของมันคืออะไรเหรอครับลองคิดตามผมนะถ้าคุณสำรวจป่าในเกาะบาหลีคุณจะพบสัตว์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเอเชียอย่างเสือโคร่งแรดช้างหรือนกหัวขวานแต่เพียงแค่คุณนั่งเรือข้ามช่องแคบเล็กๆนี้ไปขึ้นฝั่งที่เกาะลอมบอกคุณจะพบกับโลกที่เหมือนหลุดไปอยู่อีกจักรวาลหนึ่งคุณจะไม่เจอสัตว์พวกนั้นเลยแม้แต่ตัวเดียวแต่คุณกลับจะได้เจอกับนกคอกคาทูนกน้ำผึ้งหรือสัตว์มีกระเป๋าหน้าท้องอย่างจิงโจ้ต้นไม้และวอลลาบี้ซึ่งเป็นสัตว์ที่ควรจะอยู่ที่ออสเตรเลียมากกว่าคำถามที่นักวิทยาศาสตร์สงสัยมานานกว่า150ปีก็คือทำไมสัตว์ที่บินได้ไกลนับพันกิโลเมตรอย่างนกหรือสัตว์ที่ว่ายน้ำเก่งอย่างเต่าทะเลถึงไม่ยอมข้ามช่องแคบที่มีระยะทางแค่32กิโลเมตรนี้ไปทั้งที่ฝั่งตรงข้ามก็มีป่าดิบชื้นที่อุดมสมบูรณ์ไม่แพ้กันราวกับว่ามีโดมแก้วล่องหนที่บอกพวกมันว่าห้ามผ่านเด็ดขาดจริงๆแล้วความลับของเส้นแบ่งลึกลับนี้เริ่มมีการบันทึกไว้ตั้งแต่ศตวรรษที่16นั่นแหละครับในปี1521อังโตนิโอปิกาเฟตาหนึ่งในสมาชิกคณะสำรวจของแมกเจลแลนได้สังเกตเห็นความแตกต่างที่น่าประหลาดใจระหว่างธรรมชาติในฟิลิปปินส์และหมู่เกาะโมลุกะทั้งที่เกาะเหล่านี้อยู่ใกล้กันมากเขาบันทึกความแปลกประหลาดนี้ลงในไดอารี่ของเขาแต่นั่นก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆที่ยังไม่มีใครหาคำตอบได้จนกระทั่งชายที่ชื่ออัลเฟรด รัสเซล วอลเลซปรากฏตัวขึ้นในศตวรรษที่19ครับวอลเลซคือนักธรรมชาติวิทยาชาวอังกฤษผู้ที่วิทยาศาสตร์ต้องจารึกชื่อเขาไว้ตลอดกาลในปี1854เขาเริ่มออกเดินทางสำรวจหมู่เกาะมะลายูซึ่งเป็นหมู่เกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลกเขาไม่ได้แค่ไปเดินเที่ยวเล่นนะครับแต่เขาใช้เวลาถึง8ปีย้ายจากเกาะหนึ่งไปยังอีกเกาะหนึ่งเก็บสะสมตัวอย่างพืชและสัตว์ไปมากกว่า 125,000 ชิ้นระหว่างที่เขานั่งเรือจากบาหลีไปยังลอมบอกนี่แหละครับที่ความตื่นเต้นมันเกิดขึ้นวอลเลซสังเกตเห็นว่านกบางชนิดที่มีอยู่เต็มไปหมดในชวาและบาหลีเช่นนกจาบธรรมดาที่มีหัวสีเหลืองหรือนกโพระดกหน้าผากสีทองแม้แต่นกหัวขวาน3นิ้วลายชวานกพวกนี้กลับหายวับไปกับตาเมื่อเขาข้ามไปยังลอมบอกเขาเขียนบันทึกไว้ว่าความแตกต่างของสัตว์ระหว่างเกาะ2เกาะนี้มันรุนแรงและชัดเจนยิ่งกว่าความแตกต่างระหว่างอังกฤษกับญี่ปุ่นเสียอีกครับความช่างสังเกตนี้เองที่ทำให้วอลเลซได้รับฉายาว่าเป็นบิดาของวิชาภูมิประเทศศาสตร์และที่เจ๋งไปกว่านั้นคือแนวคิดเรื่องเส้นแบ่งนี้เกิดขึ้นกับเขาในขณะที่เขากำลังนอนซมอยู่พิษไข้มาลาเรียบนเกาะแห่งหนึ่งมันคือภาพนิมิตท่ามกลางไข้ที่ทำให้เขาเข้าใจเรื่องการคัดเลือกโดยธรรมชาติซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของทฤษฎีวิวัฒนาการที่เขาค้นพบพร้อมกับชาร์ลส์ ดาร์วินนั่นเองครับแม้ดาร์วินจะได้ชื่อเสียงส่วนใหญ่ไปแต่ในโลกของสัตว์และพืชเส้นวอลเลซคือผลงานชิ้นเอกที่ไม่มีใครลบเลือนได้แต่คำถามใหญ่ยังคงอยู่ครับอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกิดกำแพงนี้เพื่อจะเข้าใจมันเราต้องย้อนเวลากลับไปไกลมากในยุคที่โลกยังหน้าตาไม่เหมือนปัจจุบันเมื่อหลายล้านปีก่อนทวีปต่างๆเคยรวมตัวกันเป็นมหาทวีปที่ชื่อว่าพันเจียในตอนนั้นสัตว์สามารถเดินข้ามไปมาหาสู่กันได้อย่างอิสระทั่วโลกแต่แล้วจิ๊กซอว์ยักษ์ที่เรียกว่าแผ่นเปลือกโลกก็เริ่มเคลื่อนที่ครับใต้เท้าของเราลึกลงไปนั้นแผ่นเปลือกโลกวางอยู่บนแมกมาที่ร้อนจัดซึ่งดันให้แผ่นดินแยกออกจากกันเหมือนรถชนที่เคลื่อนที่ช้ามากแต่รุนแรงมหาศาลแผ่นเปลือกโลกเหล่านี้เคลื่อนที่แยกจากกันเพียงแค่ปีละไม่กี่เซนติเมตร
หรือพอๆกับความเร็วที่เล็บมือของเรายาวขึ้นนั่นแหละครับแต่นานเข้ามันก็ทำให้ทวีปกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทางในภูมิภาคอินโดนีเซียนี้เองที่เป็นจุดนัดพบที่ซับซ้อนที่สุดในโลกแผ่นดินสองฝั่งถูกแยกออกจากกันด้วยกระบวนการทางธรณีวิทยาที่กินเวลานานนับล้านปีทางฝั่งตะวันตกคือแผ่นดินที่เรียกว่าซุนดาซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของเอเชียแผ่นดินใหญ่ส่วนทางฝั่งตะวันออกคือแผ่นดินที่เรียกว่าซาฮูนซึ่งรวมออสเตรเลียนิวกินีและแทสเมเนียเข้าไว้ด้วยกันแผ่นซาฮูนนี้ค่อยๆเลื่อนขึ้นมาทางเหนืออย่างช้าๆหลังจากแยกตัวออกจากแอนตาร์กติกาเมื่อประมาณ 20-25 ล้านปีก่อนในช่วงปลายยุคโอลิโกซีนหรือต้นยุคไมโอซีนมันนำพาเอาสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการแยกจากโลกภายนอกอย่างอิสระมาด้วยครับในช่วงยุคน้ำแข็งเมื่อระดับน้ำทะเลลดต่ำลงแผ่นดินซุนดาและซาฮูนจะปรากฏขึ้นมาเป็นสะพานเชื่อมให้สัตว์เดินข้ามกันได้ภายในฝั่งของตัวเองแต่จุดที่น่าสนใจคือเส้นวอลเลซครับเพราะตรงช่องแคบมาคาซานั้นเป็นร่องลึกขนาดมหึมาที่น้ำทะเลไม่เคยเหือดแห้งเลยต่อให้เป็นยุคน้ำแข็งที่ระดับน้ำทะเลต่ำที่สุดร่องลึกนี้ก็ยังคงทำหน้าที่เป็นเหวน้ำลึกที่เชี่ยวกราดตัดขาดสัตว์ทั้งสองฝั่งออกจากกันตลอดกาลมันจึงเป็นกำแพงน้ำที่ไม่มีวันเหือดแห้งครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วนกที่บินได้ล่ะหรือสัตว์ที่ว่ายน้ำได้ทำไมถึงไม่ข้ามไปคำตอบนี้มีเรื่องที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ครับนักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่าการกรองทางนิเวศวิทยาเพราะสัตว์ทั้งสองฝั่งแยกกันวิวัฒนาการมานานหลายสิบล้านปีพวกมันจึงมีความเคยชินกับระบบนิเวศที่ต่างกันราวกับคนละโลกสัตว์ฝั่งเอเชียวิวัฒนาการมาเพื่ออยู่ในป่าฝนแบบหนึ่งส่วนสัตว์ฝั่งออสเตรเลียก็ปรับตัวมาอีกแบบดังนั้นต่อให้นกบินข้ามไปได้ในระยะทาง32กิโลเมตรหรือสัตว์บางชนิดลอยคอข้ามไปได้สิ่งที่พวกมันจะเจอคืออาหารที่ไม่คุ้นเคยสภาพอากาศที่ไม่เหมาะสมและผู้ล่าที่พวกมันไม่รู้วิธีรับมือสุดท้ายพวกมันก็จะตายลงและไม่สามารถตั้งรกรากได้เส้นวอลเลซจึงไม่ใช่แค่กำแพงทางกายภาพแต่มันคือกำแพงทางวิวัฒนาการครับแต่ในธรรมชาติก็มักจะมีข้อยกเว้นเสมอครับยิ่งสิ่งมีชีวิตมีความซับซ้อนน้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งข้ามเส้นนี้ได้ง่ายขึ้นเท่านั้นพวกจุลินทรีย์ข้ามไปได้สบายๆส่วนพืชนั้นเก่งกว่าสัตว์ครับเมล็ดพืชและสปอร์สามารถลอยไปกับลมหรือกระแสน้ำได้แต่ถึงอย่างนั้นเส้นแบ่งนี้ก็ยังคัดกรองพืชได้อย่างแม่นยำอย่างเช่นต้นยูคาลิปตัสส่วนใหญ่จะอยู่เฉพาะฝั่งออสเตรเลียเท่านั้นยกเว้นเพียงแค่ยูคาลิปตัสสายรุ้งที่สามารถอพยพข้ามไปถึงเกาะมินดาเนาในฟิลิปปินส์ได้สำเร็จและยังมีสัตว์บางอย่างที่เป็นตัวป่วนในทฤษฎีนี้ด้วยนั่นคือมังกรโคโมโดครับเชื่อไหมครับว่าเจ้ากิ้งก่ายักษ์ตัวนี้จริงๆแล้วมีต้นกำเนิดมาจากออสเตรเลียเมื่อ3ล้านปีก่อนที่จะค่อยๆอพยพมาทางตะวันตกจนมาหยุดที่หมู่เกาะอินโดนีเซียในปัจจุบันนี่คือหลักฐานของความพยายามในการพังทลายกำแพงของธรรมชาติครับความลึกลับของเส้นแบ่งนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่เส้นวอลเลซนะครับในช่วงทศวรรษ 1960 เมื่อวิชาชีวภูมิศาสตร์เริ่มเป็นที่นิยมนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบเส้นแบ่งอื่นๆเพิ่มเติมอีกเช่นเส้นเวเบอร์ที่ค้นพบโดยแม็กซ์เวเบอร์ซึ่งเป็นเส้นที่แสดงจุดสมดุลระหว่างสัตว์จากสองฝั่งได้ดีกว่าและเส้นไลเดกเกอร์ที่บอกขอบเขตตะวันออกสุดของสัตว์ในเขตภูมิภาคนี้เส้นเหล่านี้ทำให้เราเห็นว่าบริเวณที่อยู่ระหว่างเส้นวอลเลซและเส้นไลเดกเกอร์นั้นเป็นเขตเปลี่ยนผ่านที่พิเศษมากซึ่งเราเรียกมันว่าวอลเลเซียหรือวอลลาเซียเขตนี้คือหมู่เกาะที่เป็นเหมือนกระดานชนวนว่างเปล่าที่รอให้สิ่งมีชีวิตจากทั้งสองฝั่งเข้ามาแย่งชิงพื้นที่กันแต่เรื่องที่พีคที่สุดและผมอยากเล่าให้ฟังคือเรื่องของมนุษย์ครับมีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่ฉลาดพอจะพังทลายกำแพงธรรมชาติที่แสนโหดร้ายนี้ได้สำเร็จนั่นคือมนุษย์โบราณกลุ่มที่เรียกว่าเดนิโซวันในศตวรรษที่ 21 นี้นักวิทยาศาสตร์พบข้อมูลที่น่าตกใจว่าชาวปาปัวและชาวออสเตรเลียพื้นเมืองในปัจจุบันมี DNA ของชาวเดนิโซวันในสัดส่วนที่สูงมากซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากครับเพราะซากฟอสซิลของชาวเดนิโซวันถูกค้นพบครั้งแรกในถ้ำที่ไซบีเรียประเทศรัสเซียโน่นเลยคำถามคือมนุษย์โบราณเหล่านี้เดินทางจากไซบีเรียข้ามเส้นวอลเลซไปได้อย่างไร
นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าแม้ในช่วงน้ำลดระดับน้ำทะเลจะตื้นลงบ้างแต่กระแสน้ำบริเวณช่องแคบมัคคัสซานั้นเชี่ยวกราดและรุนแรงเหมือนฝันร้ายสำหรับการเดินเรือแต่เดนิโซวันมีความได้เปรียบที่สัตว์อื่นไม่มีนั่นคือสมองที่รู้จักใช้เครื่องมือครับพวกเขาสามารถสร้างแพไม้ขนาดง่ายๆและใช้ทักษะในการนำทางเพื่อข้ามพรมแดนที่มองไม่เห็นนี้ไปได้สำเร็จความน่าทึ่งคือแม้พวกเขาจะทิ้งร่องรอยทางพันธุกรรมไว้มากมายในประชากรฝั่งตะวันออกของเส้นวอลเลซแต่ร่องรอยเหล่านี้กลับแทบไม่หลงเหลืออยู่ในประชากรเอเชียแผ่นดินใหญ่เลยประหนึ่งว่าพวกเขาข้ามไปแล้วข้ามเลยหรือไม่ก็ถูกมนุษย์ยุคใหม่อย่างโฮโมเซเปียนส์เข้ามาแทนที่ในภายหลังจนกลายเป็นปริศนาที่นักโบราณคดีทั่วโลกยังคงถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อนเพราะจนถึงตอนนี้เรายังไม่เคยพบซากโบราณคดีของชาวเดนิโซวันในแถบโอเชียเนียเลยแม้แต่ที่เดียวครับมีเพียง DNA ที่เป็นเหมือนลายเซ็นที่พวกเขาทิ้งไว้ในตัวมนุษย์ปัจจุบันเท่านั้นการทำความเข้าใจเส้นวอลเลซจึงไม่ใช่เรื่องของการดูแผนที่สัตว์ป่าแต่มันคือการอ่านบันทึกประวัติศาสตร์โลกที่ยังมีชีวิตอยู่เส้นแบ่งนี้แสดงให้เราเห็นถึงพลังของการแยกตัวออกจากกันว่ามันสามารถสร้างสรรค์ความหลากหลายทางชีวภาพที่งดงามเพียงใดเมื่อสิ่งมีชีวิตถูกขังไว้ในที่หนึ่งนานพอพวกมันจะวิวัฒนาการจนกลายเป็นสายพันธุ์ที่หาไม่ได้จากที่อื่นในจักรวาลหรือที่เรียกว่าสิ่งมีชีวิตถิ่นเดียวการที่โลกมีจิงโจ้และเสือโขงอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้กันขนาดนี้คือข้อพิสูจน์ถึงความอัศจรรย์ของธรณีวิทยาและการเวลาที่ถักทอเข้าด้วยกันบทเรียนสำคัญที่สุดที่เราได้เรียนรู้จากเส้นแบ่งที่มองไม่เห็นนี้คือความเปราะบางครับในปัจจุบันที่สภาพภูมิอากาศของโลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและการบุกรุกพื้นที่ของมนุษย์มีมากขึ้นระบบนิเวศที่แยกตัวอย่างอิสระทั้งสองฝั่งนี้กำลังเผชิญกับอันตรายการสูญเสียสัตว์ป่าในฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปหมายถึงการสูญเสียตำนานที่มีอายุนับล้านปีที่ธรรมชาติเขียนอย่างประณีตการได้รู้ว่าเส้นวอลเลซเกิดขึ้นมาได้อย่างไรจะช่วยให้เราตระหนักถึงคุณค่าของความแตกต่างและเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ทั้งสองฝั่งให้คงอยู่ตลอดไปเพื่อให้คนรุ่นหลังยังคงได้มีโอกาสตั้งคำถามและทึ่งกับกำแพงที่ไม่มีใครมองเห็นนี้ต่อไปครับสำหรับวันนี้ผมหวังว่าเรื่องราวของเส้นวอลเลซจะช่วยเติมเต็มสารโดพามีนในสมองของทุกคนให้รู้สึกสนุกไปกับความรู้ใหม่ๆที่อยู่รอบตัวเรานะครับน้องๆที่สนใจพอดแคสต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใน EP ถัดไปครับ